แม้ว่าประเทศที่ทรงอำนาจที่สุดในโลกบางประเทศยังคงเกี่ยวข้องกับสงครามภาวะเศรษฐกิจถดถอยและอัตราเงินเฟ้อที่สูงแต่ก็มีกลุ่มประเทศในเอเชียที่แยกตัวออกจากประเทศอื่นๆกำลังผงาดขึ้นในโลกของการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจสวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งในช่อง Ses on Life วันนี้เราก็ได้มีเรื่องราวของชาวต่างชาติและความคิดเห็นของชาวต่างชาติมาฝากกันอีกแล้วค่ะมีช่องชาวต่างชาติช่องหนึ่งได้พูดถึงอาเซียนในหัวข้อที่ว่าการผงาดขึ้นอย่างเงียบงันของอาเซียนในฐานะมหาอำนาจระดับโลกและมีผู้เข้าชมแล้วกว่า 800,000 ครั้งในเนื้อหาวิดีโอจะเป็นอย่างไรและความคิดเห็นชาวตะวันตกและชาวอาเซียนของเราจะมีความรู้สึกกันอย่างไรไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะในเนื้อหาวิดีโอก็ได้กล่าวว่าในขณะที่เหล่าประเทศมหาอำนาจของโลกกำลังเผชิญหน้ากับภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจอันเนื่องมาจากสงครามและอัตราเงินเฟ้อสูงได้มีกลุ่มของประเทศในภูมิเอเชียที่แยกตัวออกจากประเทศอื่นซึ่งก็คืออาเซียนหรือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อันเป็นองค์กรระดับภูมิภาคที่ตั้งอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และประกอบด้วยสมาชิก10ประเทศภารกิจขององค์กรคือการส่งเสริมความมั่นคงทางเสรีภาพและความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนได้รับการยอมรับและเป็นที่สำคัญมากขึ้นเนื่องมาจากการเติบโตทางเศรษฐกิจการผสมผสานทางภูมิภาคความสำคัญของภูมิรัฐศาสตร์การทูตและการร่วมมือภูมิภาคในการแก้ไขปัญหาต่างๆนี่แสดงให้เห็นว่าด้วยการรวมตัวกันของทั้ง10ประเทศอาเซียนนั้นได้กลายเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งและเป็นหนึ่งในตลาดที่เติบโตอย่างรวดเร็วที่สุดในโลกแต่อย่างไรก็ดีการเติบโตของอาเซียนนั้นแทบจะไม่เป็นที่รับรู้ของประชาคมโลกที่เหลือและนี่ก็คือการผงาดขึ้นอย่างเงียบเชียบของอาเซียนในปัจจุบันอาเซียนได้เลิกให้ความสนใจเกี่ยวกับการประกาศการประสบความสำเร็จของตนแล้วเปลี่ยนมาเฝ้าสังเกตการขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดของโลกอย่างเงียบๆการดำเนินการโดยทั่วไปของอาเซียนนั้นได้รับอิทธิพลจากประเทศสมาชิกนอกจากนั้นอาเซียนยังเป็นองค์กรที่แตกต่างจากองค์กรระดับภูมิภาคและองค์กรสหประชาชาติอื่นๆเพราะอาเซียนให้ความสำคัญกับการไม่ไปก้าวก่ายและการคำนึงถึงประเทศสมาชิกประเทศอื่นยิ่งไปกว่านั้นการตัดสินใจในองค์กรจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อได้รับคะแนนเสียงเป็นเอกฉันท์จากประเทศสมาชิกทั้งหมดถึงแม้องค์กรจะเน้นความร่วมมือกันระหว่างประเทศแต่ก็มีกฎที่ชัดเจนเมื่อจะต้องเข้าไปแทรกแซงกิจการภายในของประเทศสมาชิกนอกจากนั้นองค์กรมักจะดำเนินการเรื่องต่างๆอย่างค่อยเป็นค่อยไปโดยเฉพาะเมื่อจะต้องตัดสินใจในเรื่องที่อาจสร้างผลกระทบอย่างรุนแรงต่อองค์กรในปีค.ศ. 1967อาเซียนได้ถูกก่อตั้งโดย5ประเทศได้แก่อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ไทยและฟิลิปปินส์หลังจากนั้นประเทศอื่นๆจึงได้เริ่มทยอยเข้าร่วมด้วยในปีค.ศ. 1984บรูไนได้เข้ามาเป็นสมาชิกตามด้วยเวียดนามเข้ามาเป็นสมาชิกเมื่อปีค.ศ. 1995ขณะที่พม่าและลาวเข้ามาเป็นสมาชิกในปีค.ศ. 1997และประเทศสุดท้ายคือกัมพูชาซึ่งเข้าเป็นสมาชิกอาเซียนเมื่อปีค.ศ. 1999ณปัจจุบันอาเซียนมีสมาชิกทั้งสิ้น10ประเทศและในปลายปีค.ศ. 2022ติมอร์เลสเตได้รับการเห็นชอบโดยหลักการให้กลายเป็นสมาชิกประเทศที่11ของอาเซียนและกำลังเตรียมรับติมอร์เลสเตเป็นสมาชิกแบบเต็มตัวสำหรับองค์กรที่มีประเทศสมาชิก10ประเทศและกำลังจะมีสมาชิกเพิ่มเป็น11ประเทศอาเซียนนั้นถือได้ว่าเป็นกลุ่มประเทศที่มีความหลากหลายแต่ก็ยังมีความคล้ายคลึงกันในเชิงของภูมิประเทศและวัฒนธรรมเหตุที่ทั้ง10ประเทศมีวัฒนธรรมและค่านิยมที่คล้ายกันนั้นเป็นผลมาจากความใกล้ชิดและความสัมพันธ์ทางการค้าที่มีมายาวนานระหว่างกันในส่วนของเรื่องภูมิศาสตร์ทั้ง10ประเทศมีความแตกต่างกันที่ชัดเจนเนื่องจากบางแห่งเป็นหมู่เกาะและคาบสมุทรในขณะที่บางแห่งไม่มีทางออกสู่ทะเลหรือตั้งอยู่บนแผ่นดินใหญ่ด้วยเหตุนี้เองประเทศต่างๆในอาเซียนจึงสามารถสร้างผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายและในขณะเดียวกันก็สามารถคงความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันไว้ได้
แม้ว่าอาเซียนจะไม่ได้ทำตัวโดดเด่นมากนักแต่ก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นองค์กรพหุภาคีที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในเอเชียโดยความสำเร็จนี้เกิดขึ้นได้เนื่องจากความร่วมมือกันในระดับภูมิภาคซึ่งถือเป็นหนึ่งในคุณค่าที่องค์กรภาคภูมิใจการมีส่วนร่วมทางการทูตอันเป็นเอกลักษณ์ของอาเซียนกับประเทศสมาชิกที่เรียกว่าวิถีเอเชียช่วยให้สามารถรักษาสันติภาพและความร่วมมือในภูมิภาคได้แม้อาจฟังดูแล้วเหมือนเรื่องตลกแต่วิถีอาเซียนก็เป็นวิธีการเดียวกับที่ภูมิภาคเอเชียใช้ซึ่งช่วยให้สามารถส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจภายในพรมแดนได้การเติบโตทางเศรษฐกิจนี้เป็นที่สะดุดตามากเนื่องจากมันได้ถูกรายงานว่าเป็นหนึ่งในตลาดผู้บริโภคที่เติบโตเร็วที่สุดในโลกและเป็นศูนย์กลางการผลิตระดับโลกถ้าหากทั้งองค์กรรวมเป็นประเทศเดียวกันก็จะนับเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ 7 ของโลกการเติบโตและเสถียรภาพทางเศรษฐกิจนี้เชื่อมโยงกับระบบการทำงานภายในอย่างชัดเจนนอกจากอาเซียนจะถูกก่อตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ที่จะเร่งการเติบโตทางเศรษฐกิจในหมู่ประเทศสมาชิกแล้วอาเซียนยังมีเป้าหมายที่จะสร้างความก้าวหน้าทางสังคมและการพัฒนาวัฒนธรรมอีกด้วยดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าการผงาดขึ้นของอาเซียนที่เห็นในปัจจุบันนั้นเกิดจากการให้ความสำคัญกับสันติภาพและความมั่นคงและเนื่องด้วยความสามัคคีนี้ทำให้สมาชิกร่วมมือกันเพื่อสร้างผลลัพธ์ทางเศรษฐกิจที่เป็นรูปธรรมให้กับภูมิภาคนอกจากนั้นอาเซียนยังให้ความสำคัญกับการเป็นคติรวมหมู่มากกว่าการเป็นปัจเจกนิยมซึ่งเป็นแนวทางที่ตรงกันข้ามกับวัฒนธรรมตะวันตกจากบทความที่โพสต์โดยธุรกิจ HSBC ภายในปีค.ศ. 2030 ประชากรอาเซียน 70% จะกลายเป็นชนชั้นกลางและยังมีการคาดการณ์ว่าอาเซียนจะกลายเป็นกลุ่มประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ 4 ของโลกในอีกไม่กี่ทศวรรษข้างหน้าค่ะเราไปลองฟังความคิดเห็นชาวต่างชาติกันสักเล็กน้อยค่ะความคิดเห็นชาวต่างชาติคนแรกเป็นชาวฟิลิปปินส์ก็ได้มากล่าวไว้ว่าอย่างที่คิชอกล่าวไว้อาเซียนเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อที่สุดที่คุณเห็นว่ามนุษย์สามารถทำได้คุณเห็นไหมว่าทุกประเทศมีความแตกต่างกันมากในด้านศาสนาและภาษาแต่พวกเขาก็เจริญรุ่งเรืองและไม่พูดถึงความรุนแรงเป็นวิธีแก้ปัญหาและก็ได้มีคนมาตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่าอาเซียนถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นช่องทางในการช่วยยุติเรื่องราวต่างๆและส่งเสริมการค้าในช่วงเวลาที่ฟิลิปปินส์มาเลเซียและอินโดนีเซียมีความตึงเครียดความคิดเห็นชาวต่างชาติท่านต่อมาแอดมินไม่แน่ใจว่าประเทศไหนก็ได้มากล่าวว่าผมเชื่อว่าอาเซียนจะรุ่งเรืองถ้าผู้นำไม่คอร์รัปชันหรือต่อต้านประชาชนของตนเองฉันดีใจที่หลายคนเห็นด้วยฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันมียอดไลค์มากมายขนาดนี้ซึ่งความคิดเห็นนี้มีคนกดไลค์มากกว่า 3,000 คนค่ะความคิดเห็นท่านต่อมาดูเหมือนจะเป็นคนไทยก็ได้ไปกล่าวไว้ว่าสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับเราในอาเซียนก็คือเราพูดภาษาต่างกันมีรูปแบบการปกครองที่แตกต่างกันประชาธิปไตยคอมมิวนิสต์กษัตริย์ต่างศาสนาคริสต์พุทธอิสลามและอื่นๆแต่ยังรวมเป็นหนึ่งเดียวเราคุยกันขยะแขยงกันในอินเทอร์เน็ตแต่เราก็ภูมิใจในกันและกันในเวทีโลกและก็มียอดไลค์จำนวนมากมายเช่นกันค่ะสำหรับความคิดเห็นนี้ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์อีกท่านก็ได้มากล่าวว่าฉันเชื่อในความก้าวหน้าของอาเซียนโดยทั่วไปแล้วเราไม่มีเจตนาร้ายต่อกันแม้ว่าเราจะมีความแตกต่างกันในด้านวัฒนธรรมและการเลี้ยงดูการขาดความคับข้องใจทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญระหว่างแต่ละประเทศเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นพันธมิตรกันได้ง่ายไม่มีเหตุผลที่จะต้องหลั่งเลือดเพราะเราเป็นเครือญาติเดียวกันแม้ว่าเราจะพูดภาษาต่างกันก็ตามความคิดเห็นชาวต่างชาติท่านต่อมาค่ะเป็นชาวมาเลเซียก็ได้มากล่าวว่าขอให้อาเซียนเจริญก้าวหน้าต่อไปอย่างมั่งคั่งปลอดภัยและสงบสุขสามัคคีและเติบโตแข็งแกร่งไปด้วยกันขอแสดงความนับถือจากเพื่อนบ้านชาวมาเลเซียความคิดเห็นชาวต่างชาติคนต่อมาเป็นชาวสิงคโปร์ก็ได้มากล่าวว่าชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ใช่คนโง่เรารู้ว่ามีความเข้มแข็งในความสามัคคี
และการจะยืนหยัดบนเวทีโลกได้ เราต้องร่วมมือกัน หากเราไม่สามัคคีและนำสันติภาพและความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ภูมิภาค เราคือผู้แพ้ จากประสบการณ์ของผม ประเทศต่างๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีความรู้สึกเป็นเครือญาติที่แข็งแกร่งมากต่อกัน ไม่ว่าจะมีความแตกต่างกันก็ตาม เพื่อนสนิทและดีที่สุดของฉันบางคนในแวดวงส่วนตัวของฉัน มาจากเพื่อนร่วมประเทศในอาเซียน รักจากสิงคโปร์ถึงพี่น้องชาวอาเซียนของฉัน ความคิดเห็นท่านต่อมา เป็นชาวเมียนมา ก็ได้มากล่าวแบบน้อยใจว่า น่าเสียดายในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนของเรากำลังปรับปรุงหรือมีสัญญาณการพัฒนาที่สำคัญ ประเทศของฉัน เมียนมา อยู่ในภาวะสงคราม ฉันดีใจที่เห็นประเทศเพื่อนบ้านก้าวไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง และในขณะเดียวกันก็เสียใจมากที่เห็นประเทศของเราจมดิ่งลงสู่ความสับสนวุ่นวาย และความยากจน ส่วนตัวผมค่อนข้างจะอึดอัด เพราะพม่าเปรียบเสมือนแกะดำในความงามของอาเซียน แล้วเขาก็ใส่อีโมจิร้องให้ไว้ และก็ได้มีชาวจีนไปตอบกลับว่า ไม่พม่ายังคงสวยงามในแบบของตัวเอง ฉันเชื่อว่า หลังจากการเมืองคลี่คลายแล้ว พวกคุณจะเริ่มพัฒนาเหมือนกันกับพวกเรา คุณอาจจะช้า แต่คุณก็ต้องเต็มใจที่จะทำการเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น นั่นคือสิ่งที่สำคัญ ความคิดเห็นท่านต่อมา เป็นชาวกัมพูชา ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ฉันเป็นคนเขมร ฉันหวังว่าประเทศของเราจะเข้มแข็งขึ้น เช่นเศรษฐกิจ การศึกษา รัฐบาล โครงสร้างพื้นฐาน การดูแลสุขภาพ และการเกษตร เราผ่านอะไรมามากมาย และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะรวมตัวกัน ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นคนไทย ก็ได้ไปแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ฉันเป็นคนไทย ฉันเชื่อว่าเหตุผลประการหนึ่ง ที่ประสบความสำเร็จก็คือ เราถูกสอนให้รักประเทศเพื่อนบ้านในโรงเรียน ฉันโตมากับการถูกสอนให้เคารพประเทศสมาชิกอาเซียนคนอื่นๆ และภูมิใจกับความสามัคคี และก็ได้มีคนไทยอีกท่าน ไปตอบกลับไว้ว่า เห็นได้ชัดว่าคุณไม่ได้เรียนโรงเรียนเดียวกับฉัน เราได้รับการสอนว่าพม่าปล้นและเผาประเทศของเรา ในกัมพูชาและลาว พวกเขาสอนเด็กๆว่าประเทศของพวกเขาถูกปล้นและเผา โดยพวกเราอย่างไร จากนั้นเจ้าของคอมเมนต์ที่เป็นชาวไทยคนแรก ก็ได้มาตอบกลับว่า เป็นเรื่องน่าเศร้าที่ได้ยิน ฉันถูกสอนเรื่องการปล้นสะดมเหมือนกัน จนกระทั่งการผงาดขึ้นของอาเซียนเกิดขึ้น สื่อการสอนก็เปลี่ยนไป และทำให้มีมุมมองต่อประเทศเพื่อนบ้านของเราดีขึ้น ฉันเป็นคนเจนแซด บางที่คุณอาจเคยเรียน ก่อนที่การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะเกิดขึ้นก็ได้ และก็ได้มีคนกัมพูชามาตอบกลับคนไทยคนแรกว่า ในความเป็นจริง คนไทยมักพูดจาไม่ดีเกี่ยวกับเพื่อนบ้านเสมอ ความคิดเห็นท่านต่อมา เป็นชาวเวียดนาม ก็ได้มากล่าวว่า สันติภาพและความเจริญรุ่งเรืองสำหรับชาวอาเซียนของเรา รักจากเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อมา และจะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ค่ะ เป็นชาวตะวันตก ก็ได้มากล่าวไว้ว่า อาเซียนดูสดใสมาก และฉันเห็นอนาคตอันยิ่งใหญ่ที่นั่น หลังจากความเจ็บปวดและการดิ้นรน ที่พวกเขาต้องเผชิญในช่วงสงคราม ฉันดีใจมากที่ได้เห็นพวกเขาร่วมมือกัน และสร้างอนาคตที่เจริญรุ่งเรืองให้กับพลเมืองของพวกเขาทุกคน ค่ะ และท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง แล้วกลับมาพบกันใหม่ ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ